ติมเกมออนไลน์ราคาสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น Valorant ROV Free Fire ได้ที่เพจ GM Top Up หรือแอดไลน์ไปที่ GM Top Up มีแอดด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกม Valorant แต่ว่าหาร้านที่เติมเนี่ยถูกๆไม่ได้ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ GM Top Up เห็นราคาที่อยู่บนหน้าจอนี้ว่าถูกแล้วใช่ไหมครับแต่ถูกขึ้นอีกครับถ้าไปแจ้งกับทางแอดมินบอกว่ามาจากช่อง C-Man ลดอีก 5% ย้ำนะครับว่าลดอีก 5% กันไปเลยถึงสิ้นเดือนมีนานี้เท่านั้นนะครับสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel C-Man นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Valorant นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวสกิน Infantry นั่นเองนะครับผมหรือว่าสกินปืนลอดอนนั่นแหละฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสกินนี้นะฮะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยนะครับจนทาง Riot เนี่ยถึงกับตกใจครับจะสร้างสกินนี้ออกมาเป็นเวอร์ชั่น 2.0 ครับผมจะสร้างออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะครับผมคือในต่างประเทศเนี่ยฮิตกันมากๆครับคือในประเทศไทยก็อาจจะดูเฉยๆนะครับแต่คนต่างประเทศเขาแบบอินพวกแบบของคลาสสิกอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงโอเคครับสกินInfantry นะครับผมหรือว่าสกินปืนลอดอนเนี่ยมีอยู่5กระบอกนะครับในเวอร์ชั่นนี้นะไม่แน่ใจว่า Riot เนี่ยจะสร้างอีกเวอร์ชั่นนึงขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าผมจะมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับเวอร์ชั่นนี้นะฮะก็จะมีปืนโกสนั่นเองนะครับผมปืนโกสนะครับผมผมให้ตุ้งติ้งเป็นน้องเสกนะฮะผมนี่น้องเสกเป็นปืนโกสนะครับมีจุกปอกเก็บเสียงนะครับผมเป็นปืนโกสนั่นเองนะครับผมดูคลาสสิกนะครับผมมีแบบลอยผ่านการใช้งานมานะครับผมนี่มีแบบด้ามจับมีเหมือนเป็นไม้ครับการมีแบบพวกน็อตแบบเป็นไม่ได้แบบเหมือนสกินปืนอื่นๆนะครับเป็นแบบย้อนยุคคลาสสิกเลยครับเหมือนสมัยสงครามโลกเลยฮะมีโกสครับก็บอกต่อมาครับเป็นสเปกเตอร์ครับดูครับสเปกเตอร์ครับด้ามจับเป็นไม้ครับผมดูฮะดูพันท้ายครับเป็นแบบเหมือนปืนก้นเบาเลยนะครับผมสมัยก่อนครับมีจุกเก็บเสียงเหมือนกันนะครับผมสกินปืนนี้ครับอันนี้ห้อยตุ้งติ้งเป็นน้องคิวจอยนะครับผมนี่ดูแบบย้อนยุคครับผมดูผ่านการใช้งานมานะครับผมแล้วก็สกินปืนต่อมาเป็นการ์เดียนครับผมนี่เหมือนปืนลอทอครับผมตอนสมัยผมเรียนลอดอนี่แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยฮะถ้าใครเอาปืนไปชี้หน้าเพื่อนนี่ครูฝึกลงโทษหนักนะครับผมผมบอกเลยฮะนี่ฮะนี่ครับผมเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับผมดูผ่านการใช้งานมาดูมีคราบน้ำมันนะครับผมเพราะว่าขัดสักหน่อยครับขัดสีชีวิวันครับผมเพื่อให้ปืนนี่ใช้งานได้ดีขึ้นครับไม่ขัดลำกล้องครับผมดูฮะมันปืนสมัยสงครามโลกนี่ครับผมฮิตมากๆครับผมผลตอบรับดีนะดูฮะอันนี้เป็นออเปอเรเตอร์นะผมดูแบบผ่านๆเหมือนปืนมาเชล เหมือนปืนมาเชลนะครับผมถ้าดูผ่านๆนี่เหมือนมาเชลเหมือนมาเชลก็บอกอันนี้เป็นมาเชลนะอันนี้เป็นออเปอเรเตอร์มีผ้าพันหมาผมดูครับสโคปฮะมีแบบฝาปิดกล้องด้วยนะฝาปิดสโคปครับผมดูว่าร่องรอยสโคปครับผมดูนี่ออเปอเรเตอร์ก็บอกนี้ครับที่จริงแล้วแบบอันนี้น่าจะมีแบบมีติดปลายปืนเนาะดูเท่ดินี่ครับผมออเปอเรเตอร์ครับสวยงามครับผมก็บอกต่อมาเป็นเอเลสครับผมดูอันนี้แบบยิ่งเหมือนจริงอะในหนังแบบพวกย้อนยุคครับจะมีแบบที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นนี่แหละครับแมกกาซีนของมันครับอันนี้เป็นแมกกาซีนอะข้างละ25นัดนะครับผมรวมแล้วเป็น50นัดฮะมีขาทรายครับผมดูครับศูนย์เล็งครับไปพันท้ายปืนครับด้ามจับดูผ่านการใช้งานมาครับสวยครับผมบอกเลยครับสกินนี้สวยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผมตัดไฮไลท์มาให้ดูแล้วครับผมไปดูกันเลยGive up, homie. This is food for thought. You better fill up. I'm coming in strong, but this ain't very long. So I gotta make you understand before the beat is gone, homie. You are not alone. We are in a zone. We are in the matrix, full of that fake shit. Make you wanna grab the gat and go ape shit. Living in a world of lies, I can't take it. Needed someone to save me. Needed someone to hug me. Needed the whole world, but nobody would love me. And I learned from this to put no one above me. And I learned from this to put no one above me. I said I can't take it. I know I'm gonna make it. I know I'm not normal, but I gotta fake it. I swear I'm not cocky. I am just confident that when I step on the stage, I am dominant and I'm begging.Begging you, put your loving hand out, baby. Begging you, put your loving hand out. I'm sick of living in the dark, so I'm
my right, cause I gotta make sure that they hear me right. Told me that I couldn't do it, so when I pick up the mic, I gotta kill it with something so real that when they hear it, they can feel it to my soul. Lyrical cokehead, yeah, homie, I gotta blow. But first they gotta know who I is, so I'm begging for recognition on a mission just to do it big. Cause I ain't new to this, I'm true to this, thinking I'ma stand up and roll out. Homie, that's ludicrous, not here to play no games. I'm here to stay and make a change and major way. So I remain up in the studio for days and days and spitting out these razor blades. Don't wanna place no blame, but without you, I couldn't get to where I'm heading. So everybody, I'm begging. And choose this life, it was destiny. God testing me to find the best in me. And I know I'm gonna make it even without a degree. Cause the test score don't mean shit to me. And when you said that I would feel it didn't get to me. Now I'm begging, public, masses, please. I'm way too proud to get down on my knees. But I'm begging, put me on a level. Fuck Illuminati, that's words of the devil. Cause I am not about that. I just wanna love, I just wanna grow, I just wanna learn the passion that burns to write this music. I'm so late that I just might lose it. But don't ever confuse it, it's also worth it. I just wanna help it, pop, not hurt it. And as for my style, I don't know how to word it. Why do you even have to categorize me? Fucking let them hate, let them all despise me. Cause I'm gonna take this, flip it up and make this something that the whole world could not imagine. Let alone fathom, I'm from another planet. That's why I'm not manic, listen to me, damn it. My future's in your hands and so I'm begging. I'm just confident that when I step on the stage, I am dominant and I'm begging.